ดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวแป้งโดนะคะนี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะแต่แม่เราทำไว้นี่นะคะสามารถทำเป็นอะไรได้บ้างคะมันสามารถทำผักและชีสและโดนัทในชี้เลยค่ะช่องไหนทำอะไรบ้างคะสองอันนี้คือชีสทำโดนัทนะคะอันใหญ่คือช็อกโกแลตอันเล็กคือสตรอเบอรี่โอเคค่ะมีอะไรอีกคะทำอะไรได้อีกคะส่วนอันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรนะคะลักษณะมันเป็นยังไงคะอันนี้คือผักนะคะเป็นรูปผักอันนี้สแต็กในจานด้วยคะในจานโชว์ในจานหน่อยค่ะนี่คือผลงานที่ทำมานะคะเป็นอะไรมีอะไรบ้างคะไหนรีวิวให้ฟังหน่อยสิคะแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะในแฮมเบอร์เกอร์มีอะไรใส่อยู่บ้างคะมีหลายอย่างมากเลยค่ะไหนพูดเราทีละอย่างสิคะมีอะไรบ้างชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะก็เป็นชั้นสำรองค่ะชั้นที่สองนะคะชั้นที่หนึ่งนะคะแป้งค่ะชั้นที่สองนะคะก็คือผักชั้นที่สามนะคะก็คือพริกชั้นที่สี่นะคะก็คือเนื้อหมูนะคะชั้นที่ห้าก็คือแป้งเหมือนกันนะคะโอเคน่ากินมากๆเลยแล้วมีเฟรนช์ฟรายอยู่กี่ชิ้นคะหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้นค่ะโอเคเก่งมากค่ะแต่ จ วั บ นนี้ การรีวิวหรือยังคะครบหรือยังคะครบแล้วค่ะ โอเคงั้นคุยกับคนดูหน่อยค่ะบอกว่ายังไงคะอย่าลืมกดติดตามน้ำวันนัดอย่าลืมคลิปปี้ชแนลด้วยนะคะอย่าลืมคลิปใหม่ๆที่เราดีอยู่มาอีกนะคะบ๊ายบาย